การแทงใยไหมนะคะ เราต้องสอดเข้าไปนะคะ เห็นไหมโผล่หรือยังโผล่แล้วเราก็มาหยิบฝั่งนี้นะคะ เห็นไหมง่ายๆนะจ๊ะนี่แบบนี้นะคะ มันจะอยู่แบบนี้แล้วเราก็เอาให้มันกลางๆนะคะกึ่งกลางแล้วก็เราก็ทำแบบนี้โค้งลงมาหลังจากที่เราทำแบบนี้แล้วเราก็ไปทากาวแล้วก็ทำการแทงที่ยางนอกได้เลยนะจ๊ะ